เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะว้าวเจอโดนแน่แม่ชอบพี่จะเจอแม่ชอบเฮ้ยจะเจอกันไหมไม่เห็นเลยแม่จีก็ออกมาหน่อยเฮ้ยแม่ส้มหรือเปล่าล่ะเห็นแม่เบิร์ดแถวๆนี้ยังแม่ส้มอยู่ไหนเฮ้ยแม่ส้มมาเหรอแม่ส้มมาหรือเปล่าแม่ส้มมาหรือเปล่าล่ะอยู่ทางนี้เหรออยู่เงียบๆนะที่เราเจอมันแล้วโอ้ยปวดหัวปวดกระบาลวันไม่ทำอะไรบ้างหรือไงเรียกแต่แม่ส้มมันก็อยากทำอย่างอื่นบ้างโตไปส้มจะเป็นซัมวันของเธอซัมเดย์เป็นนักร้องซะเลย